เชอออกมาทะเลจ้ะพี่น้องพายุนะจ๊ะเนาะตอนนี้พายุเข้าเมืองอองติดจ้าอยู่ในเขตสีแดงแล้วจ้ะพี่น้องแหวอันนี้พากันมารอจ้ะพี่น้องฝนตกกระแห้งอยู่จ้าอากาศกำลังดีอันเด็ดตัวแฟวมัวแฟวมีอีสิอีซี่ no บาดีเวโอ้ยเขาก็เดินมาเหมือนเราแหละบริทายแต่ข่อยเลยพี่น้องฝรั่งเขากับม้าคือกันตากระเด็นกระดอนหอดพี่เลยไหมอันนี้คือโรเตอร์คนปิดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าพายุแห้งจ้าพายุแรงอันนี้เป็นน้ำทะเลเนาะจ้ะเนาะสุดยอดค่ะพี่น้องฝนไม่ตกลินนิดหน่อยแล้วก็ครึ้มเนาะจ้ะเนาะอันนี้บรรยากาศโดยรอบนะจ้าส่วนตรงนี้นะเป็นร้านอาหารจ้ะพี่น้องเป็นร้านอาหารเป็นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงชลเปงเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ตรงชลเปงจะเป็นร้านอาหารจ้ากับปิดหมดจ้ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขตสีแดงพายุจ้าพายุแล้วก็ลูกเห็บตกจ้ะพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่พากันออกมากับลูกสาวคนนอนแล้วก็ออกมาน้ำกันจะมาเบิ่งน้ำทะเลขึ้นจ้ะพี่น้องมาเบิ่งขึ้นเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งจ้าไม่ได้มีแต่ค่อยนะหลายคนแต่งโตอยู่บ้านได้พี่น้องออกมานี่โอ้ละอีกมุมหนึ่งจ้ะพี่น้องอีกมุมหนึ่งฝรั่งเขาก็ออกมาคือกันจ้ะคุณออกมาเบิ่งขึ้นเนาะจ้ะเนาะโอ้ละพ่อใหญ่เพิ่นพาออกมาจ้าลูกสาวเพิ่นอยากออกก็เลยออกมาน้ำกันเลยจ้าพี่น้องเนี่ยฝรั่งเขาเวลาฝนหยุดตกเขาก็จะออกมาเลยจ้าพี่น้องเขาก็จะมาเบิ่งมาเบิ่งขึ้นกันจ้าสุขุสุขนนั่นล่ะเดี๋ยวเขาก็พากันออกมาฝรั่งเขาไปอยู่เฮือนดอกจ้ากำลังแห้งเนาะจ้ะเนาะเอามาฝากสุขุสุขนนะจ้ะเนาะพี่น้องเอาละร้านอาหารตรงนี้นะทรายขึ้นมาปิดประตูเลยจ้ะปิดประตูเลยพี่น้องสุดยอดจ้ะสุดยอดลมแห้งคักจ้ะพี่น้องลมแรงอันนี้เป็นคลื่นทะเลเนาะจ้า
tappa, i vanliga. Den drar batteri på Morgan. Ja, det kan bli det. Hein?เว้ยอากาศโดยทั่วไปจ้าฝรั่งปรับเปิดเฉลี่ยเว้ยมาเล่นวินเซิร์ฟกันจ้าพี่น้อง Avant, ils faisaient la pêche à boire, mais maintenant, ils font du surf. Ouais. Avant, il n'y avait pas du surf. Hein. Par contre, le surf, là-bas. Où? Cán là-bas. À, Cán là-bas. Oui, hein, parce que là, c'est... Ah. Ouais. Cán. Regardez les vagues qu'il y a là-bas. Oui, À la maison où là-bas. vous allez, Morgane, là-bas. De l'autre côté, là-bas. Ouais. Oh là là. Elle est belle, là. Elle est belle. Oui, oui, oui. Oui.พี่น้องท่าเรือจ้า นี่เป็นท่าเรือนะจ๊ะเนาะกับบ่ฮู้ว่าพอบ้านเพิ่นไปจอดรถใส่เนาะพี่น้อง คือคนออกมาเยอะมากๆนี่จ้ะเพิ่นเล่นวินเซิร์ฟนะจ๊ะเนาะก็เลยไม่รู้ว่าพ่อบ้านไปจอดรถที่ไหนนะจ๊ะโอลาลาเขาก็ออกมาถ่ายวิดีโอคือกันจ้ะพายุนะจ๊ะเนาะหลังพายุเข้าจ้ะพอหาย่างหาพ่อใหญ่ก่อนจ้ารถตำรวจพ่อใหญ่โดนตำรวจเตือนให้ไป
ทะเล